สวัสดีครับพบกับผมช่องเตยฟาสริมคลองเรดซิ่งมาดูเจ้าท่อลายปั่นนาครับฝนตกเมื่อคืนครับหวานเลย ก็ดินยังนุ่มๆนะครับยังนุ่มๆชื้นๆเลยเนี่ยครับร่องรอยมันจะเป็นรอยล้อลึกนะครับฝนตกใหม่ๆดินมันยังน่วมอยู่มันยังไม่ได้ที่อากาศก็มีเมฆเยอะนะครับแดดอ่อนๆเหมาะกับการนอนครับไม่เหมาะกับการทำงานปั่นเกียร์อะไรนี่น่าจะเกียร์สองนะครับไปแต่งมาใหม่ครับเพิ่มกระจกนาซ่าฝั่งละ4 บานมันจะดับครับเกียร์สองมันไม่ได้รอบมันมาแล้วครับโอ้แหมอย่างกับแรลลี่ครับปั่นเนียนๆเลยครับเนี่ยได้ไหมย่าจับกบหรือเปล่านี่ตามดูครับ
เป็นยังอืดนะอืดมันแล่นไว้ดอกแกสองนี่มันน่วม โอ้ยเสียตัวแม่งเนาะตัวแรกแค่สองอย่าใจอย่าแค่เสียสามเหมือนตัวโอ้ย แดดไป ถึงว่าประมาณเลย แต่มือวานพอดีแตกเจ็ด ถือว่าลิงง่ามเลยอ่ะ เงี้ยไปลองดูโอ้โหไปแล้วครับปรับแต่งท่านนิดหน่อยครับรถวิ่งได้กี่ชั่วโมงแล้วนี่โอ้กระจกโคตรเท่เดี่ยวแล้วครับรถใหม่วิ่ง118ชั่วโมงครับกระจกติดลายแท้ไปหาครบบ่ เอาไว้ส่องกบครับวันจักให้วันจักให้สองให้นี่บ่มันก็ได้อยู่แต่มันอยากโลมอยู่ฝนมันตกใส่ไม้นี่มันโลมแต่กับปันได้อยู่ดอกเดี๋ยวบอกเพื่อนให้เดี๋ยวช่วงบ่ายก็สิอันนี้อยู่แดดกำกามเนี่ยอันนี้มันบ่เป็นสมดอกเนาะมันพอดีนั่น ได้อยู่รถง่ายเลยถึง แมนรถนั่นแหละคันนี้เป็นรถหนานะครับไม่ใช่รถแก๊งริมคลองถ้าแก๊งริมคลองท่อจะยาวครับ
ภูถ้าคันนี้ใส่ท่อลั่นผมว่านี่ ได้ยินทั้งหมู่บ้านนะครับ แรงโพดได้อยู่ไอ้ก็ไม่ใช่ โอ้ไอ้ถ้าคุณมันดินเหนียวอันนี้มันดินอย่าดินได้มันจะเสียทาง ครับ ช่วยๆไปมันก็เสียนั่นแหละ ครั วะ บไปเซิร์ชให้ค่อยดี อย่าเฮ็ดทางหลายเด้อเฮ็ดให้ทำแค่เฮ็ดนั่นล่ะ ครับครับ เอาได้เบิดเลยเอาที่มีร้านนั้นมันได้ที่มาเลย ไปครับ ก็ประมาณนี้นะครับฝากกดติดตามช่องเต้ยสารริมคลองเลสซิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเจ้ารถไถฟอร์ดคลิปหน้า ถ้าเขาซ่อมนะ เห็นบอกว่าเอาช่างมา ที่คันที่มันยกหางไม่ขึ้นนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับผม